ตัวนี้เป็นตู้เชื่อมโมนะครับไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่และฟื้นฟูสลายซัลเฟตแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นระบบความถี่นะครับความถี่ของตู้เชื่อม40กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปแปรผันไม่คงที่นะครับส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับจะมีความถี่แทรกเข้าไปอีก2ความถี่นะครับก็คือ 7.5 กิโลเฮิรตซ์แล้วก็1กิโลเฮิรตซ์นะครับมาดูการทำงานของเครื่องกันเลยนะครับก่อนเปิดเครื่องนะครับคีบแบตหนึ่งข้างนะครับเปิดเครื่องสวิตช์ด้านหลังนะครับด้านหลังจะมีฟิล220โวลต์5แอมป์เป็นฟิลระบบป้องกันไฟบ้านนะครับภายในตู้จะมี R ฟิลชุดคอนโทรลหน้าตู้ทั้งหมดนะครับถ้าชุดคอนโทรลเกิดช็อตนะครับจะช่วยเซฟบอร์ดของตู้เชื่อมนะครับก่อนเปิดเครื่องนะครับลดวอลลุ่มลงทุกปุ่มนะครับเปิดเครื่องสวิตช์ด้านหลังนะครับตัวนี้ดูแรงดันสูงสุดของตู้นะครับตัวนี้คือเลขโวลต์แอมป์นะครับแรงดันสูงสุดอยู่ที่61โวลต์นะครับลดลงนะครับลดวอลลุ่มลงนะครับคีบแบตนะครับตัวนี้จะออโต้ดีเทคกับโวลต์ของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มีไฟ 12.7 โวลต์นะครับตัวนี้เป็นตัวเร่งโวลต์แอมป์ดูโหมดตู้เชื่อมปกติก่อนนะครับตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษการทำงานจะมี2ระบบนะครับโหมดตู้เชื่อมกับโหมดแทรกความถี่นะครับเดี๋ยวดูโหมดตู้เชื่อมก่อนนะครับอันนี้จะมีลิมิตกระแสนะครับเร่งขึ้นมานะครับพอถึง40แอมป์นะครับจะตัดมาที่20แอมป์นะครับการชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จที่ 5% 10% ของความจุแบตเตอรี่นะครับตัวอย่างเช่นความแบตเตอรี่100แอมป์ 10% ก็10แอมป์ 5% ก็5แอมป์นะครับส่วนการฟื้นฟูด้วย 5% 10% และ 15% ของความจุแบตเตอรี่นะครับดูโหมดที่เชื่อมก่อนนะครับแบตรุ่นนี้85แอมป์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ8แอมป์นะครับ 10%สวิตช์ตัวนี้ตัวแรกตัวนี้เป็นตัวกระตุกนะครับถ้าเปิดไปที่12นาฬิกานะครับจะขึ้นลงค่าเวลาที่เท่ากันนะครับถ้าบิดมาที่9นาฬิกานะครับจะขึ้นนานลงแป๊บหนึ่งแล้วขึ้นนานนะครับถ้าบิดมาที่3นาฬิกานะครับจะลงนานขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ผมจะตั้งไว้ที่12นาฬิกานะครับจะตกไปที่0นะครับถ้าเราจะไม่ให้ตกไปที่0ตัวนี้จะเป็นเลี้ยงกระแสนะครับเร่งวอลลุ่มตัวนี้ขึ้นมานะครับกระแสจะไม่ตกไปที่0นะครับเดี๋ยวผมเร่งอีกนิดนึงให้เห็นชัดๆนะครับสวิตช์ตัวนี้เป็นตัวเปิดขยี้นะครับจะเป็นการขยี้นะครับถ้าเปิดมากขึ้นจะขยี้กว้างขึ้นนะครับนี้เราสามารถปิดกระตุกได้นะครับปิดตัวกระตุกแล้วก็จะขยี้นะครับสวิตช์2ตัวนี้จะเป็นความถี่นะครับก่อนเปิดความถี่แทรกทุกครั้งต้องลดวอลลุ่มลงนะครับถ้าไม่ลดวอลลุ่มลงเปิดความถี่เข้าไปความถี่ภายในบอร์ดตู้เชื่อมจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับซึ่งมีค่าความถี่ที่ต่างกันมากจะทำให้ตัวบอร์ดของตู้เชื่อมเสียหายได้นะครับเราต้องลดวอลลุ่มลงนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์เลือกความถี่นะครับขึ้นไปด้านบนจะเป็น 1K นะครับลงมาด้านล่างจะเป็น 7.5K นะครับตรงนี้จะเป็นตัว on off ความถี่นะครับลดวอลลุ่มลงนะครับเปิดนะครับจะมีไฟเตือนขึ้นมานะครับการใช้ความถี่จะลิมิตกระแสไว้ที่15แอมป์นะครับห้ามใช้เกินนี้นะครับตอนนี้ผมจะเปิดไปที่ 1K ก่อนนะครับแล้วก็เร่งโวลต์แอมป์ขึ้นมานะครับ
จะมีเสียงความถี่นะครับมีเสียงที่แบตด้วยนะครับตรงนี้เป็นความถี่ 1K นะครับตอนเปลี่ยนความถี่หรือเปิดความถี่ทุกครั้งนะครับต้องลดวอลลุ่มนะครับนี่ผมจะผลักมาที่ 7.5K นะครับจะมีเสียงความถี่นะครับอยู่ที่แบตด้วยนะครับโอเคนะครับก่อนปิดเครื่องนะครับลดวอลลุ่มนะครับปิดความถี่นะครับปิดวอลลุ่มทั้งหมดนะครับกดแบตออกนะครับก็ปิดเครื่องด้านหลังครับโอเคครับขอบคุณครับ